รัฐสภายูเครนอนุมัติให้ระดมนักโทษเข้ากองทัพได้โดยในตอนนี้มีจำนวนผู้ถึงเกณฑ์ประมาณ 20,000 คนขณะที่ในบางพื้นที่เริ่มเห็นทหารฝรั่งเศสเข้าไปบ้างแล้วจนรัสเซียต้องออกมาเตือนที่รัฐสภายูเครนสสยูเครนจำนวน279 คนลงมติเห็นชอบร่างกฎหมายในการพิจารณาครั้งที่ 2ที่จะอนุญาตให้มีการระดมนักโทษบางประเภทเข้ากองทัพได้โดยสมัครใจเพื่อปรับปรุงระบบการรับราชการทหารกับการเพิ่มจำนวนทหารเกณฑ์หลังจากประสบกับความล้มเหลวมาแล้วหลายครั้งซึ่งทางเจ้าหน้าที่อาวุโสก็ให้การสนับสนุนมานานแล้วเกี่ยวกับการหันมาใช้ระบบเอานักโทษมาเกณฑ์ทหารทางนี้ผู้ที่มีสิทธิสมัครรับด้านกฎหมายดังกล่าวจะได้รับการลดโทษเป็นการแลกเปลี่ยนส่วนจำนวนนักโทษทั้งหมดที่สามารถระดมกำลังเข้าร่วมกับกองทัพได้ในตอนนี้มีผู้ถึงเกณฑ์ประมาณ 15,000 ถึง 20,000 คนด้านสสโอเลนาชูเลียกหนึ่งในผู้ริเริ่มกฎหมายนี้ก็ได้กล่าวว่านักโทษที่จะมีโอกาสถูกระดมกำลังนั้นจะต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขเดียวกันคือต้องเหลือโทษจำคุกไม่เกิน3 ปีนักโทษที่ยังต้องอยู่นานกว่านั้นรวมถึงนักโทษประหารชีวิตจะถูกปฏิเสธการพิจารณาทันทีนอกจากนี้การระดมพลในกลุ่มนักโทษก็มีการงดเว้นบุคคลบางจำพวกไม่ให้ได้รับอนุญาตเข้าปฏิบัติหน้าที่ในกองทัพด้วยอันได้แก่เจ้าหน้าที่ที่มีความผิดในข้อหาคอร์รัปชันผู้ที่กระทำการฆาตกรรมโดยไตร่ตรองไว้ล่วงหน้าผู้กระทำผิดในข้อหาข่มขืนและผู้ที่ก่ออาชญากรรมต่อรากฐานความมั่นคงแห่งชาติของยูเครนชูเรียกระบุต่อว่าการตัดสินใจว่านักโทษจะได้รับการปล่อยตัวตามทันบนเพื่อการระดมพลหรือไม่นั้นจะกระทำโดยศาลแต่เพียงผู้เดียวโดยขึ้นอยู่กับการอนุมัติของคณะกรรมการการแพทย์สำนักงานการเกณฑ์ทหารและหน่วยทหารที่บุคคลนั้นๆจะเข้าประจำการทางนี้อดีตนักโทษจะทำหน้าที่เฉพาะในหน่วยทหารเฉพาะทางผู้บัญชาการแต่ละหน่วยจะต้องเข้าดูแลและคุมความประพฤตินักโทษเหล่านั้นโดยจะมีการถูกลงทะเบียนแยกต่างหากในหน่วยทหารทางนี้การปฏิรูปการระดมพลของยูเครนจะมีผลบังคับใช้ในปลายเดือนนี้โดยมีบทลงโทษอย่างหนักสำหรับผู้ที่หลีกเลี่ยงร่างกฎหมายซึ่งการปฏิรูปดังกล่าวได้มีการลดอายุให้มีการระดมพลจาก27 ปีเหลือ25 ปีและเปลี่ยนแปลงเกณฑ์คุณสมบัติทางการแพทย์เพื่อขยายกลุ่มผู้ที่มีศักยภาพต่อการถูกเกณฑ์ให้มากขึ้นด้วยขณะเดียวกันคริสเตเนลนักข่าวทหารจากฝรั่งเศสที่อาศัยและทำงานในสาธารณรัฐประชาชนโดเนสก็ได้เปิดเผยกับทางสำนักข่าวแทสของรัสเซียว่าตอนนี้ตนเกือบจะแน่ใจว่ามีทหารฝรั่งเศสอยู่ในสนามรบของยูเครนเพราะมันคงเป็นไปไม่ได้ที่ทหารยูเครนที่ไม่ได้รับการฝึกหัดจะควบคุมซีซ่าปืนรบที่ขับเคลื่อนด้วยตนเองได้และก็เป็นไปไม่ได้เลยที่จะใช้งานปืนรบอัตราจรหลังจากการฝึกไปเพียง3 สัปดาห์ซึ่งก็หมายความได้ว่าต้องมีคนที่มีประสบการณ์และมีพื้นฐานทางการทหารที่มากกว่ากำลังควบคุมอยู่ทางนี้มีความเห็นว่าฝรั่งเศสได้ส่งกองทัพไปยังยูเครนเป็นกลุ่มเล็กๆแล้วเพื่อลดความเสี่ยงทางการเมืองที่อาจจะเกิดขึ้นกับประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงที่แนะนำการส่งทหารพันธมิตรเข้าร่วมกองทัพยูเครนเพราะหากมีการส่งคนไปเป็นจำนวนมากจนพวกเขาต้องมาเสียชีวิตในคราวเดียวมาครงจะต้องเผชิญกับผลกระทบอย่างหนักอย่างแน่นอนดังนั้นมาครงไม่น่าจะส่งทหารไปได้ถึงหลักพันนายอย่างไรก็ดีด้านของมาเรซาคาโรวาโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียก็ได้แถลงกับผู้สื่อข่าวว่าหากชาวฝรั่งเศสก็ได้กดตัวในเขตความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและยูเครนพวกเขาก็จะกลายเป็นเป้าหมายของกองทัพรัสเซียอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ในทันทีซึ่งก็ดูเหมือนว่าฝรั่งเศสก็มีข้อพิสูจน์ในเรื่องนี้แล้วเนื่องจากตอนนี้รัสเซียได้เห็นชาวฝรั่งเศสมีจำนวนผู้เสียชีวิตมากขึ้นเรื่อยๆในบรรดาผู้เสียชีวิตในยูเครน